เรานำมาพิจารณาเรื่องมูลนิธิเราจะเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรถ้าเดี๋ยวลุงนี้เสร็จก็น่าจะไปเอาคนนั้นมาใหญ่แกงอ่อนส่วน